เรียนท่านวิทยากรและผู้เข้าร่วมรับการอบรมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอบรมในหลักสูตร Strategic Thinking ก้าวสู่การเป็นนักคิดเชิงกลยุทธ์รุ่นที่1ประจำปี 2558 ในวันที่ 2 ค่ะการอบรมในวันนี้ประกอบไปด้วยหัวข้อการอบรมดังนี้นะคะหัวข้อแรกนะคะจะเป็นการสรุปหลักการจากวันแรกนะคะและจากนั้นจะเป็นการทำเวิร์กช็อปนะคะที่เรายังไม่ได้ทำกันเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของการแก้โจทย์รองนะคะแล้วก็ performance management และ project prioritization นะคะแล้วก็สุดท้ายฝ่ายวันนี้นะคะจะเป็นการเวิร์กช็อปและก็ตอบคำถามนะคะก่อนเริ่มรับการอบรมในวันนี้นะคะขอความร่วมมือทุกท่านนะคะในการติดเครื่องมือสื่อสารหรือเปลี่ยนเป็นระบบกันนะคะเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่วิทยากรและก็ผู้เข้ารับการอบรมท่านอื่นๆนะคะและสำหรับในการอบรมในวันนี้นะคะดร.รัตนาดิเรกก็ยังให้เกียรติเป็นวิทยากรให้กับเราเช่นเดิมค่ะขอเชิญผู้เข้าอบรมทุกท่านให้เกียรติต้อนรับดร.รัตนาดิเรกอีกหนึ่งครั้งค่ะครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับท่านครับวันนี้เดี๋ยวรายการวาระที่จะคุยกันก็เป็นตามอเจนดานะฮะอย่างที่เกิดไปแล้วว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการรีแคปจากเมื่อวานก่อนนะครับแทนที่จะรีแคปอะไรยาวๆเนี่ยผมก็ได้สรุปประเด็นสำคัญมาเดี๋ยวไม่กี่หน้านะครับก็ประมาณสัก3-4 หน้าไม่เกินนะเมื่อวานนี้ไปนั่งทบทวนดูนะครับท่านสไลด์ cover ไป80 กว่าแผ่นนะครับท่านครับบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าท่านรู้สึกว่ามันยาวก็ถึงขนาดนั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราจะเอา80 กว่าแผ่นเนี่ยสรุปรวบรวมเหลืออยู่ไม่กี่แผ่นเท่านั้นเองนะครับนั่นเวลาท่านเอาไปต่อยอดมันจะได้ง่ายขึ้นเวลาท่านจะเอาไปขายข้อกับผู้ใต้บังคับบัญชาก็เอาไอ้หน้าที่เป็นรีแคปเนี่ยไปนะครับแล้วก็ดีเทลที่เหลือก็ค่อยไปดูในรายละเอียดที่ผมแปะเอาไว้ในแต่ละหน้านะฮะทีนี้เนื้อหาในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเรียนให้ทราบถึงของใหม่ก่อนนะครับของใหม่ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการพูดถึงแนวทางแก้โจทย์หลักนะครับเพราะมันเป็นคัมภีร์เล่มที่2และ3เมื่อวานที่เป็นคัมภีร์เล่มแรกเราจะเห็นว่ามันมีความยากของมันนิดนึงความไม่ค่อยคุ้นนิดนึงนะท่านเหตุผลเพราะว่าเราคุ้นเคยกับการแก้โจทย์มากกว่าการตั้งโจทย์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราทำงานมาหลายๆครั้งมีผู้บังคับบัญชากำหนดแนวทางให้เราโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางทีถ้าเขากำหนดให้เราต้องไปทำอะไรแต่แทนที่จะเป็นกำหนดให้เราต้องไปแก้โจทย์อะไรเนี่ยโดยทั่วไปคนมักจะบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับเพราะเราคุ้นเคยกับการทำตรงนั้นมาเป็นเวลานานนะครับท่านพอเข้ามาอยู่ในโหมดของการคิดแบบใหม่มันก็เกิดความไม่คุ้นนะครับท่านเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาเพิ่มความคุ้นเคยกันโดยการทำเวิร์กช็อปนะฮะแต่สำหรับเนื้อหาวันนี้มันจะมีอะไรที่เกิดความรู้สึกที่มันคุ้นมากขึ้นเพราะมันมีการเน้นเรื่องของความเป็น action based มากขึ้นมีเรื่องของความเป็นขั้นตอนในการปฏิบัติที่ชัดเจนขึ้นความเป็นรูปธรรมมันจะมีมากขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับท่านนอกจากตัวเนื้อหามันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อไปอีกว่าถ้าเราจะเอาเรื่องราวในสามก๊กมาเชื่อมโยงอีกครั้งหนึ่งนะฮะเราจะเอาสามก๊กอีกตอนหนึ่งมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการแก้โจทย์ได้ยังไงการแก้โจทย์มีความล้ำลึกคนละแบบกับเมื่อวานนะเมื่อวานมีการวิเคราะห์ดีมานด์วิเคราะห์ความต้องการของ stakeholder นะว่าไอ้คนที่เราดีลด้วยเนี่ยเขาต้องการอะไรสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเขาเนี่ยส่งผลให้ชีวิตเขามันเป็นยังไงบ้างแล้วเราจะไปเสนอโจทย์อะไรที่จะไปช่วยแก้ให้เขาแล้วแนวทางแก้โจทย์ของเรามันมีอะไรเห็นไหมครับท่านเมื่อวานเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆที่จะนำมาซึ่งโจทย์
แต่วันนี้มันเป็นเรื่องของการวิเคราะห์เพื่อแก้โจทย์นะครับมันจะมีความพลิกแปลงของมันเนื้อหาตอนบ่ายในช่วงสายๆวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงคำว่ายุทธศิลป์ด้วยนะครับยุทธศิลป์เป็นคริติกนะที่มันเหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในอีกองค์ประกอบของความพลิกแปลงของกลยุทธ์นะครับมันแตกต่างจากศิลปะทั่วๆไปตรงที่ว่าศิลปะโดยที่ไม่มีไกด์ไลน์เนี่ยมันไม่รู้ว่ามันมีที่มาได้ยังไงมันก็เลยถูกดึงออกมาด้วยใจของคนทำเทคแอคชั่นนั้นเช่นท่านบางทีท่านไปดูรูปวาดเนี่ยจิตรกรอาจจะวาดรูปขึ้นมาแล้วถามว่าเขามีอะไรอยู่ในใจเนี่ยท่านถึงวาดออกมาได้อย่างไรบางทีเขาก็ตอบไม่ได้ภาพมันออกมาสวยถามว่าทำไมมันถึงสวยมันมีเหตุผลอะไรมันถึงออกมาเป็นแบบนั้นมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในใจแล้วไอ้คนทำออกมาก็ไม่รู้ว่าทำออกมาได้ยังไงนะท่านแต่ความเป็นยุทธศิลป์มันคือความสวยงามที่มีกลยุทธ์เป็นรากฐานแล้วมันก็มีแนวทางที่ถูกไกด์การใช้ศิลปะอย่างเป็นระบบมาดังนั้นเนี่ยเวลาเราเรียนรู้เกี่ยวกับยุทธศิลป์เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันช่วยท่านเอาไปใช้เพื่อ manage quality ของเนื้องานมันไม่ใช่เป็นการ manage ขั้นตอนการทำงานนะครับแต่เป็นการ manage quality ของเนื้องานดังนั้นการที่เราจะเข้าใจเรื่อง quality ของเนื้องานเนี่ยมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาหลักการบางอย่างเข้ามาจับนะฮะเพื่อให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันการจะเข้าใจตรงนี้ก็เลยต้องมีวิดีโอคลิปวันนี้ผมจะให้ท่านได้ดูทั้ง2 ส่วนเลยนะครับท่านมีทั้งแนวทางแก้โจทย์และยุทธศิลป์เข้ามารวมในคลิปเดียวกันนะฮะหลังจากนี้เราก็เลยจะต้องมีคุยกันได้กันถ้าเราจะทำโปรเจกต์ขึ้นมาเราต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยให้ท่านสามารถที่จะ prioritize ได้นะครับท่านหนึ่งในองค์ประกอบของความเป็นกลยุทธ์ก็คือเลือกที่จะปฏิบัติสิ่งที่มันมีนัยสำคัญเริ่มจากว่าเวลามันมีจำกัดทรัพยากรมันมีจำกัดมันก็เลยต้องมีการ prioritize กันออกมานะฮะตอนบ่ายวันนี้ท่านจะได้ทำเวิร์กช็อปกันผมก็คงจะเลคเชอร์ถึงประมาณเที่ยงครับแต่มากก็ไม่เกินถ้าต้องเข้าไปสู่ช่วงบ่ายก็ไม่น่าจะเกินบ่าย 2นะครับเพราะฉะนั้นจะเปิดโอกาสให้ท่านได้ทำเวิร์กช็อปได้อย่างเต็มที่เลยนะโอเคก่อนจะไปสู่เนื้อหาใหม่ก็จะทำการรีแคปก่อนแล้วหลังจากรีแคปปุ๊บก็จะเป็นเรื่องของการถามตอบเกิดท่านมีคำถามอะไรที่ยังติดอยู่ในใจยังไม่ค่อยเคลียร์เดี๋ยวก็จะได้เคลียร์ตรงนี้นะครับเอาละวันนี้ช่วงการรีแคปเนี่ยนอกจากจะเป็นการทบทวนแล้วนะครับมันจะเป็นช่วงของการ transition จากการตั้งโจทย์ไปสู่คัมภีร์เล่มที่2และ3เรามาดูกันสักนิดหนึ่งว่าเนื้อหาของการ transition แล้วการ recap เป็นอย่างไรเมื่อวานนี้นะครับท่านสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปเนี่ยมันก็คือภาพแรกสุดมันเป็นการชี้ให้เห็นว่าไอ้ความรู้ประเภทนี้เนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนในชีวิตของเราครับท่านผมก็เลยพาท่านไปสู่ภาพนี้แล้วคนมาถามว่าทำไมต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนกลยุทธ์ที่ต้องเรียนรู้ไปเนี่ยก็เพราะว่าเราต้องการให้ความรู้เชิงเทคนิคของเรามันไปสร้างคุณค่าได้มากขึ้นความรู้เชิงเทคนิคก็อาจจะเป็นความรู้ด้านวิศวกรรมความรู้ทางด้านงานช่างที่ท่านสัมผัสอยู่ความรู้ทางด้านบัญชีความรู้ทางด้านกฎหมายพอพูดให้มันเป็นเทคนิคซึ่งเป็นความรู้เฉพาะทางรู้ไปแล้วก็ไปใช้กับงานนั้นๆเห็นไหมครับท่านแต่ทีนี้ไอ้การใช้กับงานนั้นๆเนี่ยครับท่านมันสามารถสร้างคุณค่าเพิ่มขึ้นได้เราก็เลยต้องมีการใส่แผนกลยุทธ์เข้าไปเพื่อที่จะทำให้ความรู้เฉพาะทางของท่านมันไปสร้างประโยชน์ได้มากกว่าที่เคยเป็นมานะท่านนี่คือไอเดียของมันเพราะฉะนั้นต่อไปเวลาคนมาถามทำไมเรียนรู้เรื่องการวางแผนเรียนรู้เพื่ออะไรมันไม่ใช่มีไว้เพื่อไกด์การทำงานอย่างเดียวนะครับท่านแต่มันมีไว้เพื่อไกด์การทำงานเพื่อเพิ่มคุณค่าของความรู้เชิงเทคนิคให้มากขึ้นไม่ใช่แค่ไกด์อย่างเดียวแต่ไกด์เพื่อเพิ่มคุณค่าได้มากขึ้นนั่นคือ the whole point เลยนะครับท่านคนไม่เข้าใจคำว่าแผนเพราะเดิมไปคิดว่าแผนคือการเขียนภาพบางอย่างให้เราได้ทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนั่นมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะเราต้องการจะทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อช่วยเพิ่มคุณค่าให้มากกว่าที่เคยเป็นมานี่คือ the whole point ของมันนะครับท่านเพราะนั้นผมก็เลยพาท่านไปสู่ภาพนี้ก่อนเห็นไหมครับท่านนะตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาก็คือเรื่องธรณีวิทยาความรู้เชิงเทคนิคเรื่องธรณีวิทยาทำให้พี่คนนั้นสามารถที่จะนำอัฐิของมนุษย์และอัญมณีมาผสมผสานกันได้แต่ความรู้ในเชิงกลยุทธ์การเข้าใจในดีมานด์ที่เกิดขึ้นในทั่วโลกส่งผลให้เขาสามารถนำเทคโนโลยีนั้นไปสร้างประโยชน์แล้วทำประโยชน์ให้มากที่เคยเป็นมานี่คือไอเดียของมันเห็นไหมครับท่านนะฮะมันไม่ใช่แค่เป็นขั้นเป็นตอน
แต่มันเป็นขั้นเป็นตอนที่นำมาซึ่งคุณค่าที่เพิ่มขึ้นนะครับนี่คือไอเดียโอเคผ่านจากตรงนี้ไปปุ๊บผมก็พาเข้ามาสู่คีย์เวิร์ดตัวนึงนั่นคือแนวทางในการพัฒนานะครับถ้ามันต้องเป็นพัฒนาในรูปแบบนี้เหตุผลก็เพราะว่าเราต้องการจะเพิ่มคุณค่าให้กับงานที่เราทำการจะเพิ่มคุณค่าให้กับงานที่เราทำมันก็ต้องมาทำการเปลี่ยนเลยซะหน่อยงานที่ท่านทำอยู่ทุกวันทำจนคล่องมันก็เปรียบเสมือนฟลูอิดของเหลวที่มันไหลโฟลว์มากเลยแต่ความโฟลว์ของฟลูอิดไม่ได้แปลว่าฟลูอิดจะมีแร่ธาตุมากขึ้นเราก็เลยต้องมาเรียนรู้เพื่อเพิ่มแร่ธาตุให้กับฟลูอิดนะฮะแต่คราวนี้การจะเพิ่มแร่ธาตุให้กับฟลูอิดเนี่ยมันต้องมีกระบวนการในการเพิ่มแร่ธาตุมันไม่ใช่มาถึงปุ๊บเหมือนกับท่านกินโอวัลตินนะท่านเอาผงโอวัลตินโรยใส่เข้าไปปุ๊บเป็นคนมันตีไม่ลงตัวนะฮะมันก็เปรียบเสมือนคนมาเรียนรู้วิชาวางแผนกลยุทธ์ขึ้นมารับแบบฟอร์มไปlearn how to เขียนแผนซึ่งภาพบางคนมานั่งเรียน learn how to เขียนแผน learn how to ทำ SWOT analysis แล้วก็เอาตารางไปเห็นไหมท่านมันก็เปรียบเสมือนท่านเอาน้ำตาลที่มันเป็นผลึกแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำทันทีแล้วก็กวนไม่เข้ากันคนมันก็เลยคิดว่าน้ำตาลก็ส่วนน้ำตาลน้ำมันอยู่ส่วนน้ำคนละเรื่องกันเราก็เลยต้องมาแก้ปัญหาตรงนั้นโดยการใส่กระบวนการที่เรียกว่าเป็น crystallization ก่อนนั่นคือเอาเรื่องใกล้ตัวจับขึ้นมาแล้วแตกออกมาให้มันเป็นระบบแล้วหลังจากนั้นค่อยเอาหลักการใหม่ๆใส่เข้าไปแล้วก็ตีกวนรวมกันเพื่อจะทำให้ไอ้ความโฟลว์ของประสบการณ์ที่มีอยู่มันมีแร่ธาตุมากขึ้นนะครับนี่คือกระบวนการในเรื่องของการโชว์ภาพยนตร์สามก๊กรวมไปถึงการทำเวิร์กช็อปมันอยู่ในกระบวนการนี้แต่การที่ท่านได้รับไอเดียใหม่ๆเข้าไปนะฮะมันจะเป็นอยู่กระบวนการนี้การที่ผมสกัดเรื่องใกล้ตัวของท่านนั่นเองให้ท่านทราบอยู่เส้นผมบางภูเขาแล้วก็บอกว่ามุมที่ถูกมองข้ามคืออะไรมันอยู่กระบวนการนี้เห็นไหมท่านว่าเลคเชอร์เมื่อวานเนี่ยตอนช่วงเช้ามันคือกระบวนการนี้เลยตอนแรกๆของนี้เลยหลังจากนั้นผมค่อยๆใส่ของใหม่เข้าไปทีละนิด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 มันก็เปลี่ยนเสมือนค่อยๆใส่คริสตัลไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งมันออกเป็นอะไรที่เป็นแบบฟอร์มเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าท่านที่เป็น transition process เนี่ยผมก็จะใส่เครื่องไม้เครื่องมือที่ท่านสามารถเอาไปใช้ในการนำเสนอในการคิดแผนเข้าไปได้นั่นคือการให้คริสตัลแล้วพอท่านทำเวิร์กช็อปท่านจะได้กวนรวมกันครับคราวนี้สิ่งที่มันสัมมนา2 วันมันให้ไม่ได้คือการทำให้กวนรวมกันจนลงตัวจนเขี้ยวลงตัวเลยอันนั้นมันต้องฝึกบ่อยๆครับท่านครับนะฮะนี่คือ point ของการเรียงร้อยเนื้อหาของการสัมมนานะฮะทีนี้ผ่านจากภาพนี้ไปปุ๊บเนี่ยผมก็พาท่านไปสู่จุดคือกลยุทธ์ที่ทรงอานุภาพกลยุทธ์ที่ดีมันคือสีฟ้าสีเหลืองอย่างนั้นงานกลยุทธ์มันคือการทำเพิ่มจากของเดิมเพื่อเพิ่มคุณค่าให้มากกว่าเดิมนี่คือไอเดียของมันที่มันเรียนรู้มาตรงนี้เพื่ออยากจะเพิ่มคุณค่าให้กับงานที่ทำอยู่แต่ท่านอยากจะเพิ่มคุณค่าการเพิ่มคุณค่าหมายความว่าอย่างไรมันหมายความว่ามันแก้โจทย์ที่ท้าทายได้มากกว่าที่เคยเป็นมานั่นคือความหมายเราทำอะไรที่มีคุณค่าตัวเราเองมีคุณค่ามากขึ้นใช่ไหมล่ะเพราะเราแก้โจทย์ที่ท้าทายได้มากกว่าที่เคยเป็นมาแต่เราอยากจะมีคุณค่ามากขึ้นโดยที่เราไม่เหนื่อยจนเกินไปเหนื่อยจนเกินไปหมายความว่าอย่างไรครับท่านหมายความว่าเวลาและทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยเราใช้เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยไม่ได้มาเปลี่ยนฝั่งเวลาไปของเรามากจนเกินไปนะมันก็เลยเป็นก้อนสีฟ้าเห็นไหมท่านสิ่งที่เราทำได้ทั้งหมดมันคือพื้นที่สีขาวแต่ท่านก็ต้องมีเวลานอนเวลาอยู่กับครอบครัวเวลาไปทำสันทนาการต่างๆอีกเยอะแยะเรื่องงานมันเป็นจุดสีแดงแต่การที่เราทำงานเพิ่มบางอย่างคือการทำจุดสีฟ้าเพื่อเพิ่มคุณค่านี่คือความหมายของกลยุทธ์ของท่านมันไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้ชีวิตมันวุ่นวายแต่มันมีไว้เพื่อเพิ่มคุณค่าแต่จะเพิ่มคุณค่ามันก็เลยต้องเพิ่มอะไรอีกสักอย่างเราไม่ต้องการจะเพิ่มให้มันเยอะจนเกินไปนี่คือปรัชญาที่เป็นรากฐานทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมครับท่านแต่ทีนี้ตรงนี้สีฟ้าสีเหลืองก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่ต้องยกของสีฟ้าสีเหลืองขึ้นมาก็เพื่อจะบอกว่าของเดิมไม่ใช่มันไม่ดีแต่ของใหม่ที่จะทำมันช่วยเพิ่มคุณค่าได้มากกว่าแต่จะเพิ่มคุณค่าได้อย่างถาวรอย่างยั่งยืนมันก็เลยต้องมีสิ่งที่มันอยู่นี้นะครับท่านมันก็เลยต้องมีคุณภาพบางอย่างที่มันอยู่นี้อยากจะทำอะไรใหญ่หลายๆอย่างเยอะแยะไปหมดแต่มันต้องเลือกทำในสิ่งที่มันมีคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้และสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้อย่างเป็นรูปธรรมเดี๋ยววันนี้ผมจะขยายความเรื่องของความยูนิคนิดหนึ่งนะครับท่านเพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่คนมักจะมองข้ามมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เดี๋ยวอีก
สัก2 สไลด์ผมจะขยายความให้นะครับท่านเพราะฉะนั้นนะฮะขอให้ท่านได้ตระหนักในจุดนี้นะครับความยูนิคที่มันจะต้องมีเนี่ยเพราะว่าการที่จะเพิ่มคุณค่าให้มากกว่าที่เคยเป็นมามันก็เลยเป็นต้องทำในสิ่งที่คนอื่นเนี่ยทำได้ยากแล้วมันก็ต้องสิ่งที่สร้างประโยชน์ได้อย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยมันคือไอเดียเห็นไหมท่านเรามีอะไรดีที่สามารถสร้างประโยชน์ได้อย่างเป็นรูปธรรมและคนอื่นมันทำไม่ได้พอทำตรงนี้ขึ้นมาปั๊บมันก็จะทำให้เราสร้างคุณค่าด้วยวิถีทางของเราแล้วคนอื่นมันก็ก๊อปปี้ไม่ได้ก็ส่งผลให้เราเนี่ยเอาผลงานนี้ไปเพิ่มทรัพยากรแล้วขยายผลต่อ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 มันก็เลยกลายเป็นตัวที่มีตัวจับยากในท่านมันก็เลยได้ข้อสรุปคือถ้าแก้โจทย์นี้ได้ด้วยวิธีการและคุณภาพนี้มันก็เลยจะกินได้อีกนานนี่แหละครับบทเรื่องที่ส่งอนุภาพไปท่านไปสร้างคุณค่าในลักษณะที่คนอื่นมันทำไม่ได้มันไปสร้างประโยชน์ในลักษณะที่คนอื่นมันทำไม่ได้แล้วก็เอาการสร้างประโยชน์ตรงนี้ไปเพิ่มทรัพยากรแล้วก็มันสร้างอีกคุณค่าที่มันอยู่ในตรงนี้อีกครั้งหนึ่งคนอื่นเขาหาตัวจับได้ยากอีกแล้วมันก็วนต่อไปนี่แหละท่านมันถึงกลายเป็นกลยุทธ์ที่ส่งอนุภาพนะครับนะฮะมันก็เลยทำให้ท่านกินได้นานนะครับผ่านจากจุดนี้ไปปั๊บเราก็เลยมาบอกว่าโอเคแล้ว good strategy เนี่ยมันจะได้มาได้ยังไงใช่ไหมครับ good strategy เนี่ยในการจะสร้างคุณค่ามันก็เลยต้องปรับวิธีคิดจะปรับวิธีคิดมันก็เลยต้องปรับด้วย1สเต็ปการคิดก็ต้องเปลี่ยนนะสเต็ปการคิดต้องเปลี่ยนเราต้องมีการพลิกแปลงว่าเราต้องมีเรื่องของลีดเดอร์ชิพนะฮะมันก็ต้องมีเรื่องของการคิดเริ่มความทะเยอทะยานอยากจะสร้างคุณค่าขึ้นมาให้ได้จะต้องกัดไม่ปล่อยแล้วเวลาล้มมาลุกขึ้นมาใหม่ได้นะทีนี้จะได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยแน่นอนนะครับการคิดอะไรต่างๆมันก็ต้องมีความเป็นระบบผมก็เลยพาท่านไปสู่สเต็ปพวกนี้หลักการที่ผมได้นำเสนอท่านไปเมื่อวานโจทย์นะโจทย์แต่จะได้มาซึ่งโจทย์ท่านก็ต้องไปทำดีมานด์วิเคราะห์ดีมานด์กันก่อนถึงได้มาซึ่งโจทย์พอโจทย์มาปุ๊บท่านก็มาวิเคราะห์ให้มีตัวเรื่องอื่นไหมแล้วท่านจะมาวิเคราะห์จุดขายท่านมาขายใครเพื่อท่านจะได้แล้วปรับคนอย่างไรเพื่อจะสร้างจุดขายนะแล้วท่านจะปรับกระบวนการยังไงเพื่อจะสร้างจุดขายนะพอท่านได้ของพวกนี้ขึ้นมาปุ๊บมันก็เป็นโจทย์รองพอมีโจทย์รองท่านก็มีวิธีแก้โจทย์แต่จะแก้โจทย์มันก็ต้องมีรีซอสมันก็ต้องมีศักยภาพแล้วท่านพอท่านเห็นภาพนี้ปุ๊บมันเป็นการเชื่อมโยงหมดเลยเราอยากจะได้มาซึ่งโจทย์มันก็ต้องมาวิเคราะห์สถานการณ์และดีมานด์ผู้บริหารระดับสูงคาดหวังอะไรตอนนี้ดีคาดหวังอะไรจากท่านนะครับท่านก็ได้สอบมาในขณะเดียวกันท่านก็มาดูให้เราเองเนี่ยควรจะต้องไปแก้ปัญหาเรื้อรังไหมเราเองจะต้องไปรองรับปัญหาในอนาคตหรือเปล่าเราจะต้องทำผลงานด้านไหนให้มันจำดีให้มันสอดรับกับความคาดหวังหรือเราจะต้องวางมาตรฐานระยะยาวให้เรากำหนดขึ้นมาบอกว่าให้โจทย์นะแต่จะให้โจทย์นี้โจทย์มันท้าทายท่านมันก็ต้องมีจุดขายสักอันหนึ่งเพื่อจะแก้โจทย์นี้ด้วยคุณภาพที่มันแบบคนอื่นมันทำไม่ได้เราอยากจะแก้โจทย์นี้ด้วยคุณภาพที่มันพิเศษท่านอยากจะเพิ่มจำนวนลูกค้ามากขึ้นให้กับบริษัทด้วยคุณภาพที่พิเศษบางอย่างเห็นไหมครับท่านมันก็เลยทำให้ท่านต้องกำหนดจุดขายขึ้นมาเพราะมันมีจุดขายท่านว่าของไม่ไปขายใครถึงจะแก้โจทย์ได้แล้วจะสร้างจุดขายมันต้องพัฒนาคนอย่างไรแล้วมันต้องมีกระบวนการมันต้องปรับอย่างไรเสร็จปุ๊บพอท่านกำหนดแนวทางตรงนี้ขึ้นมาหมดท่านก็มากำหนดโครงการพอกำหนดโครงการเสร็จเรียบร้อยท่านก็กำหนดขั้นตอนในการปฏิบัติจะต้องmake sureด้วยว่าท่านมีทรัพยากรเพียงพอนะเนี่ยมันเป็นสเต็ปการคิดที่ได้หมดตั้งโจทย์แก้โจทย์นำวิธีแก้โจทย์ปฏิบัติพอมีสเต็ปการคิดแน่นอนการวิเคราะห์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสโคปท่านมองไกลแค่ไหนมองกว้างมองไกลแค่ไหนนะครับสโคปเหล่านี้ถ้าท่านมีการปรับมันก็จะทำให้ผลการวิเคราะห์ของท่านเนี่ยมันมองได้กว้างตั้งโจทย์ที่มีคุณค่าได้สร้างความยูนิคกำหนดความยูนิคได้ถ้าท่านมีสโคปที่กว้างท่านก็หารีซอสได้เยอะแล้วท่านก็มีแนวทางแก้โจทย์ที่หลากหลายเนี่ยสเต็ปและสโคปนะครับท่านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีการพลิกแพลงบ้างแล้วมันเป็นพลิกแพลงตรงไหนมันพลิกแพลงตรงที่ว่า1ท่านก็ต้องมาเมคชัวร์ว่าไอ้โจทย์ที่ท่านเลือกเนี่ยท่านเลือกโจทย์ที่มันเหมาะสมมีแนวทางในการแตกโจทย์หลักเป็นโจทย์รอง
อย่างที่เราเห็นผมเพ่งเมื่อวานใช่ไหมครับท่านพลิกโจทย์เริ่มเล่าปีบอกว่าโจทย์นี้ผมเพ่งพูดไปพูดมาบอกจริงๆมันไม่ใช่โจทย์ที่ท่านคิดหรอกโจทย์ที่แท้จริงคือท่านเป็นผู้ที่3บ้านเมืองเป็นปึกแผ่นในที่นี้หมายความว่ามันไม่ทะเลาะกันหรือมันกินกันไม่ลงพอมันกินกันไม่ลงประชาชนมันก็ไม่มีการลบกันนะท่านต่างคนก็ต่างอยู่ไปเพราะมันเกิดการขันกันได้องค์ได้วิเคราะห์มาแล้วนี่แหละโจทย์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับท่านเห็นไหมฮะพอตั้งโจทย์มาปั๊บโจทย์นี้ก็มีคุณค่าแล้วจะแก้โจทย์นี้ได้มันก็ต้องเบรกดาวออกมาท่านอยากจะเป็นผู้ที่3ท่านก็ต้องได้เก่งจิ๋วก่อนหลังจากนั้นท่านก็ต้องป้องกันตัวเองให้ได้โจทย์ข้อที่3คือซุนกวนต้องไปเป็นเพื่อนท่านโจทย์ข้อที่4คือท่านมีชาวหยงชาวอีก็เป็นเพื่อนอีกโจทย์ข้อที่5คือท่านก็ต้องไปยึดเสฉวนเป็นคำจุนเป็นฐานมั่นคงนะท่านเนี่ยท่านจะมีโจทย์นี้ทีนี้หลังจากนั้นจะแก้แต่ละโจทย์ท่านทำได้ยังไงท่านก็มีโครงการขึ้นมาปั๊บนี่แหละครับท่านทั้งหมดมันก็อยู่แค่นี้อยู่แค่ทั้งหมดนี่เองนี่แหละกลไกหัวใจ4ห้องของกลยุทธ์ทั้งหมดเพื่ออะไรเพื่อแก้โจทย์ที่ท้าทายด้วยวิธีการที่มันไม่เหนื่อยเกินไปนี่นะครับปรัชญาของมันทั้งวันแค่นี้ภาพเดียวจริงๆภาพเดียวนะภาพเดียวจริงครับนะเอาล่ะนี่คือสิ่งที่คุยกันไว้นะครับท่านเห็นความพลิกแพลงอยู่ตรงนี้นะครับท่านพอมันมีสเต็ปมันก็ช่วยไกด์เอาล่ะทั้งหมดตรงนี้ท่านจะเห็นนี่แหละครับท่านความหมายของความล้ำลึกของกลยุทธ์ความล้ำลึกเนี่ยมันแตกออกเป็น3ส่วน1คือความละเอียดอ่อนท่านไม่ได้คิดไปเอาใจตัวเองเป็นที่ตั้งสเต็กโฮลเดอร์ต้องการอะไรเขาคิดอะไรมันคือความละเอียดอ่อนนะท่าน2เนี่ยมันคือความที่หลากหลายมิติท่านดูของเพ่งระหว่างโอ้โหมองท่านไปยึดพื้นที่ตรงนี้ปั๊บตรงนี้ปุ๊บไปสร้างมันมีหลายมิติเหมือนกับเราต้องมองทั้งมิติกระบวนการมิติของคนมิติของคนที่รับงานจากเราแล้วมิติของสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปมิติของทรัพยากรใช่ไหมมันละเอียดอ่อนแล้วมันหลากหลายมิติแล้ว3คือมันไม่ตายตัวนะมันพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันพลิกแพลงไปตามทรัพยากรที่มีเพราะฉะนั้นความล้ำลึกจึงแตกออกเป็น3ส่วนนะครับ1มันคือความละเอียดเราต้องคิดให้ละเอียด2มันคือความเป็นหลากหลายมิติที่มันจะต้องมาเชื่อมโยงกันให้ได้3มันคือความพลิกแพลงที่ไม่ตายตัวครับท่านนี่แหละมันถึงเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมมันถึงยากเพราะว่ามันละเอียดอ่อนแต่ท่านลองดูนะครับท่านครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้เห็นนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านสู่ transition นะครับเดี๋ยวผมจะเติมให้อีกนิดนึงด้วยเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นจุดขายท่านดูนะท่านคอนเซ็ปต์นี้ที่ผมนำเสนอเนี่ยไอเดียของมันนะมันยากตรงเนี้ยลองดูนะครับท่านผมเขียนตรงนี้นะครับทำไมกลยุทธ์ถึงคอมเพล็กซ์เหตุผลเพราะว่า1ละเอียดอ่อนรู้เขาตะโกรู้ดินฟ้ารู้เขารู้เราเราดูนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดเป็นคำพูดแบบตะวันตกให้นะครับท่านรู้ดินฟ้านี่คืออะไรน้องไปด้วยกันเพื่อจะได้ชัดเจนเพื่อท่านจะได้อธิบายให้ลูกหลานฟังได้รู้ดินฟ้าเนี่ยมันคือยังไงนะครับท่าน situation รู้เขาเนี่ยคืออะไรdemand และคู่แข่ง
ลือกปืนรู้เราคือ resource บวกความสามารถและพวกนี้เกี่ยวข้องกับ analysis การจะทำ analysis ได้ท่านก็ต้องมี data แล้วก็ต้องมี concept เห็นไหมครับนี่ไงท่านมันยากเพราะว่าเราต้องคิดละเอียดอ่อนเห็นไหมท่านนะยิ่งละเอียดมันก็ทำให้ท่านนั้นมีทิศทางได้ชัดเจนต่อมาตรงนี้มันคือหลากหลายมิติโจทย์ลับโจทย์ลองจุดขายแนวทางแก้โจทย์แล้วแนวทางปฏิบัตินะครับทั้งหมดต้องเชื่อมโยงกันได้ใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยอย่างเป็นระบบเนี่ยมันล้ำลึกตรงนี้แหละเชื่อมโยงกันได้อย่างเป็นระบบมาคิดหลากหลายมิติไม่ได้ได้ตรงนี้มันคือคิดพลิกแพลงต้องพลิกโจทย์นะโดยมีหลักการรองรับนะท่านเนี่ยนะครับท่านครับมันยากตรงนี้แหละเห็นไหมครับท่านดูเลยนะท่านแต่ละช็อตเลยนะมันยากก็เพราะสิ่งนี้แหละที่มันยากเพราะมันไม่ตรงอ่ะท่านมันไม่ตรงอ่ะฮะนึกถึงภาพมันคิดมาได้ยังไงว่ามองพลิกเป็นขั้วที่สามเมื่อวานนี้ฟ้ามอบโอกาสให้โจโฉส่วนกวนได้ชัยภูมิดีส่วนท่านได้ครองใจคนท่านเข้าวิเคราะห์ DNA ของท่านมาแล้วเพราะฉะนั้นจุดขายของท่านคือบารมีจุดขายของท่านคือเป็นคนดีข้าวิเคราะห์มาหมดแล้วประเมินทุกอย่างมาแล้วโจทย์หลักที่แท้จริงคือท่านมีขั้วที่สามเดี๋ยวนี้ท่านดูนะครับข้าวิเคราะห์มาหมดแล้วแนวทางแก้โจทย์ถ้าจะพลิกแพลงมาใช้ยังไงเนี่ย3 ตัวนี้ท่านมี Data มี Concept มันก็ไม่พอมีความคิดเป็นระบบมันก็ยังไม่ได้มันเลยต้องมีการพลิกแพลงแล้วมันต้องมองดำเป็นขาวมองขาวเป็นดำมองดำเป็นขาวมองขาวเป็นดำนะเนี่ยคือไอเดียของมันนะครับท่านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาตรงนี้มาตีแผ่นะท่านมันจะไม่เข้าใจขนาดมาตีแผ่ท่านบอกขนาดมาตีแผ่ยังไม่เข้าใจเลยนะท่านนี่คือไอเดียของมันนะท่าน
ว่านึกถึงภาพเวลาพูดถึงการพลิกแพลงมันได้แต่ตัวอย่างไงครับท่านเมื่อที่อธิบายได้แค่ตัวอย่างเพราะมันให้แต่ย้ำไปเรื่อยๆเพื่อให้คนตรงนี้พลิกนะครับท่านเอานี่คือไอเดียของมันนะครับทีนี้แล้วยังไงล่ะแต่มันสามารถทำให้เป็นรูปธรรมได้นะครับท่านถ้าเราจะเอาให้เป็นรูปธรรมเนี่ยผมก็จะเสริมให้หน่อยเผื่อท่านจะเอาไปใช้ในการโน้มน้าวผู้บังคับบัญชาท่านก็ยังสามารถเอาไปใช้ได้แล้วจะทำ presentation ท่านก็ไอสิ่งที่เราทำกันมาเมื่อวานทั้งหมดสามารถคอนเวิร์ตออกมาเป็นรูปแบบของ presentation ได้นะครับท่านเพราะฉะนั้นหน้าต่อไปผมก็จะใช้มันให้เป็น transition process เพราะถ้ามีการถามว่าเฮ้ยจะเอาหลักการที่เรียนรู้กันมาทั้งหมดเนี่ยมาถ่ายทอดที่เป็นรูปธรรมเนี่ยมันจะเป็นยังไงเมื่อวานนี้ผมก็เลยเกริ่นให้ท่านฟังบ้างเล็กน้อยแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มดีเทลให้หน่อยเพื่อจะได้เป็นข้อต่อระหว่างของเมื่อวานกับวันนี้ท่านจะได้เห็นว่าเนื้อหาของวันนี้เนี่ยมันมีผูกโยงยังไงกับเมื่อวานอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการรีแคปนะครับผมไม่ได้ใส่ในชีทของท่านเพราะแต่ละที่มันจะมีการรีแคปที่เหมือนกันแต่ว่าเซตไฟล์ให้หมดแล้วนะครับน้องๆท่านทีมงานนี่นะครับท่านแต่ให้ท่านดูทีละสเต็ปไปหลักการตรงนี้มันออกไปใช้อย่างไรครับท่านให้ท่านนึกภาพว่าสักวันหนึ่งท่านจะต้องมาพรีเซนต์งานต่อหน้าธารกำนันพรีเซนต์งานสอนเองว่าแผนที่คุณต้องการจะพัฒนาหน่วยงานในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาในหน่วยงานมีลูกน้อง 4-5 คนที่ต้องมาทำงานมีแผนพัฒนาหน่วยงานไงบ้างนะครับท่านมันก็เลยต้องเอาหลักตรงนี้มาใช้โดยที่ท่านเนี่ยก็เลยจะมีอะไรบางอย่างเพื่อต้องการจะโน้มน้าวทีนี้พอเรามาเอาหลักโน้มน้าวหลักการโน้มน้าวเข้ามาจับเนี่ยแน่นอนมันก็ยังหลุดไปจากแก่นของความเป็นกลยุทธ์ไม่ได้กลยุทธ์เริ่มต้นที่โจทย์นึกภาพท่านจะต้องพรีเซนต์งานกับใครสักคนหนึ่งท่านก็ต้องมานึกว่าโจทย์ในการพรีเซนต์คืออะไรนะแทนที่โจทย์มาไปพรีเซนต์ทันทีโจทย์ในการมาวันนี้คืออะไรโจทย์ต้องการให้เขาซัพพอร์ต 100% หรือโจทย์คือทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาว่าทำไมถึงคิดเป็นระบบได้ดีอย่างนี้แต่ไม่ถูกใจเพราะฟอนต์ไม่สวยหรือถ้าพรีเซนต์ออกมาปุ๊บอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ชอบแต่ไม่ไปทำอะไรมาว่าทำไมมันมองอะไรที่รับเรื่องขึ้นที่เคยเป็นมาไปทำอะไรมาแล้วถ้าโจทย์ท่านคือสร้าง impression ตรงนั้นเพราะฉะนั้นแต่ท่านจะมองว่าโจทย์ในการโน้มน้าวความนี้คืออะไรเพราะเวลาท่านไปคุยกับลูกค้าท่านไม่บอกว่าเราจะไปพูดอะไรก่อนเดี๋ยวก่อนหน้าวันนี้มันเจอกันเนี่ยอยากให้เขารู้สึกยังไงกับเรามันคือโกลตรงนั้นก่อนนะท่านพอท่านเซ็ตโกลเร่มาตรงนี้ปุ๊บท่านจะได้เลือกคำพูดที่เหมาะสมอย่าลืมนะท่านทุกสิ่งทุกอย่างความเป็นกลยุทธ์มันเป็น relative term หมดมันไม่ใช่ว่าอยากจะทำอะไรแล้วคำพูดที่ถูกต้องพูดแบบนี้ไม่ใช่ครับความเป็นกลยุทธ์พลิกแปลงตามสถานการณ์ไม่มีอะไรตายตัวคนบางคนชอบให้ท่านพูดจาโชว์โคกเพราะมันดูจริงใจดีคนบางคนชอบให้พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนคนบางคนมันชอบมันแล้วแต่ครับมันแล้วแต่จริงๆเพราะนั้นมันจะไปสร้าง one standard เพื่อฟิกออกเป็นไปไม่ได้นั่นไม่ใช่วิธีกลยุทธ์นะท่านแต่นั่นเป็นวิธีของการเซตไอ้พวก TQA ISO อย่างนั้นได้เพราะมันมีมาตรฐานในการที่จะต้องทำงานแต่ในเรื่องของความแตกต่างสร้างคุณค่าอะไรต่างๆมันเป็นเรื่องของ differentiation นะครับมันไม่ใช่เรื่องของ foundation ไอ้พวก ISO มันเป็นเรื่องของ foundation เห็นไหมฮะท่านไปทำ TQM อะไรนั่นเป็นเรื่อง foundation ท่านถ้ามี foundation ที่ดีใครๆก็อยากพบเหมือนกับเมื่อวานที่อ่านอาร์ติเคิลของคุณการตระกูลคุณท่านให้สัมภาษณ์ว่าท่านไปจ้างคอนซัลท์จากญี่ปุ่นมาจัดการเรื่อง TQA ให้กับ SCG นะครับท่านแล้วเป็นสิ่งที่ช่วยดึงให้ SCG เนี่ยออกมาเติบโตขึ้นได้มันเติบโตยังไงนะพอยต์ก็คือเมื่อคนเห็นว่า SCG ได้รับรางวัล Quality Award มันก็เป็นการบ่งบอกให้กับสาธารณชนทั่วโลกได้เชื่อว่าสินค้าที่มาจาก SCG เชื่อขนมกินได้แต่ถามว่ามันโดดเด่นไหมไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่บอกได้คือรากฐานมันดีแต่ท่านเพราะถ้าท่านอยากจะสร้าง foundation ท่านก็ไปฟิกตาม standard แต่ท่านอยากจะ differentiation ท่านต้องพลิกแพลงเพราะฉะนั้นข้างนี้ท่านมันเป็นข้างหินนี่ท่านมันเป็นข้างหินนะท่านไอ้ข้างนี้มันเป็นข้างหยางแต่ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวเชื่อมระหว่างหินกับหยางเข้ามาด้วยกันเนี่ยตรงกลางตรงนี้ท่านเป็นตัวเชื่อมระหว่างหินกับหยางเข้ามาด้วยกันท่านจะเห็นภาพนี้ครับท่านเห็นไหมครับเนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวเชื่อมนะครับไอ้ตรงนี้เป็นด้านขาวแล้วด้านขาวก็คือด้านการวิเคราะห์นะด้านหยางนะไอ้ด้านหินเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
เนี่ยสัจธรรมของมันนะครับท่านกลับมาดูภาพนี้นะท่านที่ผมนำเสนอเนี่ยนะเนี่ยนี่คือด้านหยางและนี่คือด้านหยินจะเอาหยินกับหยางมาเชื่อมกันมันก็เลยต้องมีการคิดหลากหลายมิติมีโจทย์หลักโจทย์นอกจุดกลางใส่ก็รวมกันนะครับท่านแล้วกลับไปนึกถึงไอเดียนะฮะท่านเราเรียนรู้ความเป็น scientific เพราะเราจะได้มีความชัดเจนแต่เรามีความพลิกแพลงก็จะช่วยให้เราสร้างความแตกต่างได้เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะไปโน้มน้าวใครสักคนหนึ่งเอาท่านก็ต้องมีโจทย์ก่อนพอมีโจทย์เสร็จปุ๊บพวกนี้เป็น foundation ของท่านก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าผู้ที่ท่านจะโน้มน้าวมีความคิดยังไงเสร็จปุ๊บท่านก็จะไปเลือกแนวทางที่จะนำเสนอแล้วหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยท่านก็จะได้มีวิธีการนำเสนอ deliver ออกไปเพื่อจะทำให้เขาเนี่ยอินพออินปุ๊บท่านก็จะได้ไปทำกระบวนการก็จะเป็นอย่างนี้เอาละครับท่านช็อตต่อไปก็คือว่าถ้าเราต้องการจะโน้มน้าวเนี่ยด้วยภาพแล้วมันก็เลยต้องโน้มน้าวให้คนฟังเนี่ยรู้สึกว่าเขาอินอะไรบางอย่างแต่ท้ายสุดท่านก็กลับโจทย์คืออะไรเนี่ยท่านต้องกลับโจทย์คือให้เราหน้าคมโจทย์คือเราเป็นคนมีเหตุมีผลโจทย์คือเราฟาวเดชั่นดีหรือโจทย์ก็คือมีลูกเล่นพลิกแปลงเยอะต้องทำให้เขาเห็น How do you want to impress them คนนี้อาจจะเป็นคนคอนเซอร์เวทีฟไม่ชอบอะไรที่พลิกแปลงแต่ชอบอะไรที่ฟาวเดชั่นดีคนคอนเซอร์เวทีฟชอบอะไรแบบนั้นนี่ครับแต่คนบางคนมันอาร์ตซี่หน่อยมันไม่ชอบฟาวเดชั่นมันก็ฟาวเดชั่นมันเจิดนะท่านนะเป็นระบบแต่เจิดมันก็อยากจะได้อะไรที่มันพลิกแปลงล้ำลึกให้เอาล้ำลึกหน่อยต้องพูดเป็นอย่างนั้นเพราะวันนี้เดี๋ยวเวิร์กช็อปท่านช่วยวิเคราะห์คนนี้ผมหน่อยนะครับท่านคนนี้คือใครแล้วคนนี้มีความคิดยังไงคอนเซอร์เวทีฟเปล่าหรือว่าเป็นคนแบบอาร์ตนิดอยากจะแบบเพราะฉะนั้นท่านพรีเซนต์ออกไปมันก็ขึ้นอยู่ว่าท่านอยากจะโชว์อะไรเห็นไหมท่านถ้าท่านอยากจะโชว์ความเป็นระบบท่านก็ไปโชว์การวิเคราะห์โอ้โหนายครับผมมีขั้นมีตอนมี A B C D E แต่ท่านอยากจะโชว์ความพลิกแปลงพิสดารท่านก็ไปเน้นว่านายครับ foundation ของผมก็ลิสต์ตามที่นายสั่งมาแต่ผมอยากจะโชว์บางอย่างนี่ผมมีความพลิกแปลงจุดนี้ท่านก็ไปโชว์ด้านดำสรุปท่านอยากโชว์ด้านดำหรือโชว์ด้านขาวแล้วแต่ท่านจะบอกเมื่อวานนี้ไปหลังจากที่บรรยายจากท่านเจริญท่านผมก็ไป advice คือหน่วยงานราชการเนี่ยเขาก็มีโครงการอะไรขึ้นมาเพื่อพัฒนาข้าราชการยุคใหม่คนพวกนี้ก็คือจบจากต่างประเทศจบจากเมืองนอกเลยต่างๆมาครับแล้วก็มีน้องคนนึงจบด็อกเตอร์ทางด้านไบโอเทคโนโลยีเขาก็มาเล่าให้ผมฟังว่าโอ้ตอนนั้นเมื่อสักประมาณ3 เดือนที่แล้วเขาพรีเซนต์มาเพราะเขาก็เอาความรู้ทางด้านไบโอเทคนะครับมาวิเคราะห์มาชี้ให้เห็นว่าที่ผ่านมามันไม่ดีเนี่ยคือไปเช่นไม่ดียังไงที่ผ่านมาเป็นแย่ตรงนี้ก็ฮีก็มี Data รองรับหมดนะจะไปว่าอะไรดีอ่ะนะท่านผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งผมก็เลยเอาเนเจอร์ของคนไทยเนี่ยที่นำเสนอเมื่อวานมาให้ดู1คุณต้องเข้าใจนะ1คนฟังเนี่ยมันคิดเป็น System 1มันคุ้นเคยกับคำว่า2 + 2 เท่ากับ 4มันคุ้นเคยกับว่าถ้ามันทำอย่างนี้แล้วมันต้องเป็นแบบนี้มันไม่เข้าใจคือไม่ค่อยคุ้นกับกระบวนการอยากได้สิ่งแล้วมันต้องทำอะไร2เนเจอร์ของคนไทยคือมีความดีเฟนซีฟและจะทรีตคนไม่เท่ากันถ้าคนมีวัยวุฒิหรือมีคุณวุฒิต่ำกว่าพรีเซนต์อะไรที่มันพิสดารจะถูกว่าไอ้พวกนี้พูดจาไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีวัยวุฒิสูงกว่าคุณวุฒิสูงกว่าพรีเซนต์แต่พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ไอ้คนฟังจะบอกว่าโอ้โหเจ้านายนี่เขาล้ำลึกมากว่ะไม่ตามก็ไม่ทันว่ะเอาละครับผมก็เลยบอกว่าทำใจนิดนึงถึงแม้ว่าพวกคุณมี Data ที่ชัดเจนแต่มันไม่ได้การันตีว่าจะถูกยอมรับแล้วพวกคุณมีแนวโน้มที่ถูกต่อต้านเยอะด้วยเขาก็เลยถามว่าจะต้องพรีเซนต์ยังไงไม่ได้บอกว่าของเดิมไม่ดีของเดิมมันดีมากอยู่แล้วแต่อยากจะเพิ่มแค่นิดหน่อยเพื่อเพิ่มคุณค่าให้ได้มากกว่าที่เคยเป็นมาคอมเมนต์อินโฟเมชันที่พวกคุณมียังคงเหมือนเดิมสิ่งที่ทำคือรีเฟรมมันเท่านั้นเองท่านครับไม่ได้บอกว่าที่ผ่านมามันไม่ดีที่ผ่านมามันก็ดีมากเพราะมันลงทุนไม่มากได้ผลเยอะ
แต่สิ่งที่ผมเสนอมันเป็นการเพิ่มแต่ของเดิมอีกนิดหน่อยและแก้โจทย์ได้มากกว่าที่เคยเป็นมาเยอะมากเลยเห็นไหมฮะท่านคำพูดคำเดียวกัน information set เดียวกันแต่การคลิกส่งผลให้เกิดผลอะไรต่างๆออกมามันเลยต้องมาวิเคราะห์คนตรงนี้ท่านคนตรงนี้คิดอะไร System 1 หรือ System 2 คิดเป็น tactician แก้ปัญหาแบบไปวันๆหรือเป็น strategist คือมองระยะยาว lose the battle แต่ win the war หรือ win every battle ตกลงคนนี้คิดอะไรคนนี้มีผลกระทบต่อจาก situation อย่างไรบ้างแล้วเป็นคน progressive หรือ conservative ถ้า conservative จะชอบ foundation แล้วต้องการให้คนทำงานหนักๆเพื่อเดินไปตาม foundation ให้ได้ดีนี่เป็น nature ของคน conservative นะท่านแต่คน progressive มันจะมีความเชื่อว่าวิธีเดิมๆอาจจะไม่ work ต้องมีการปรับเปลี่ยนพลิกแปลงและ adapt วิธีเดิมๆอยู่เสมอสรุปคนนี้ progressive หรือ conservative ท่านวิเคราะห์ดีๆนะครับท่านมันจะส่งผลให้ท่านบอกได้ว่าท่านจะ present ด้านหยางหรือ present ด้านหยินถ้าคนนี้มัน progressive ท่านก็จะ present ด้านหยินเยอะหน่อยแต่ถ้าคนนี้ conservative ท่านก็ present ด้านหยางเยอะหน่อยไม่ต้องไปพลิกมากเพราะบางทีเด็กไม่เก็ตและเด็กก็จะไม่ยอมรับว่าเด็กไม่เก็ตเห็นไหมเพราะฉะนั้นท่านต้องใจนิดนึงนะครับท่านวันนี้ผมถามท่านตอนบ่ายแน่นอนคนที่จะพรีเซนต์แผนกลยุทธ์ให้เนี่ยนั่นเป็นยังไงนะครับท่านนะครับต่อครับทีนี้พอท่านรู้ตรงนี้ไปแล้วช็อตต่อไปก็คือว่าไอ้สิ่งที่ท่านจะทำโจทย์อะไรที่ดึงดูดใจคนนี้เห็นไหมท่านนี่คนนี้เป็นใครแล้วโจทย์อะไรที่ดึงดูดใจเขานะครับท่านการทำ PMS Project Management System ให้ได้ complete แล้วก็การส่งมอบงานให้ลูกค้าตรงเวลาโจทย์ที่โดนใจเปล่าถ้าใช่โอเคเลยหรือถ้าโจทย์มันเป็นเรื่องอื่นท่านก็ต้องไปเลือกโจทย์ที่มันโดนใจคนนี้ครับพอท่านมีโจทย์ที่โดนใจท่านก็ต้องมาดูว่าโจทย์นี้เอาเรียงร้อยเป็นระบบมันเป็นยังไงนะครับหลังจากนั้นเสร็จปั๊บท่านก็มาคลิกโจทย์จริงๆแล้วโจทย์มันเฟรมยังไงวะเนี่ยมันต้องมีคลิกได้ไหมมันคลิกได้ไหมและที่ผมเขียนเป็นเส้นไข่ปลาตรงนี้ว่ามันคลิกได้ท่านทำไมรู้อ่ะผมว่าพอท่านมีโจทย์เรียบร้อยไม่ได้ถูกว่าโจทย์โดนใจคนนี้เสร็จปั๊บอันนั้นคนคอนเซอร์เวทีฟมักจะคาดหวังให้คนอดทนมุ่งมั่นและทุ่มเทเพื่อเดินไปตามวิธีเดิมให้ได้จะไม่พลิกโจทย์ไม่ต้องพลิกเขาให้มาอย่างนี้มันเป็นหน้าที่ที่คุณต้องอดทนมุ่งมั่นและทุ่มเททำให้ได้คุณจะไปพลิกทำไมแต่คนโปรเกรสซีฟมันจะมีความเชื่อว่าเฮ้ยจริงๆแล้วโจทย์มันคืออะไรวะโอกาสที่มันจะพลิกโจทย์มันสูงกว่ามันมองคนละมุมได้ไหมมันมองคนละมุมได้ไหมถ้ามันมองคนละมุมได้โอเคเป็นเหตุเป็นผลใช้ได้แต่คนคอนเซอร์เวทีฟจะไม่ค่อยมองตรงนั้นโจทย์นี้ก็คือโจทย์นี้หนูต้องอดทนและแก้โจทย์นี้ต่อไปพี่ครับถ้าเป็นโปรเกรสซีฟพี่ครับผมว่าโจทย์นี้จริงๆมันไม่ใช่นะพี่โจทย์ที่แท้จริงของเราคือต้องลดคอสในการเทิร์นโอเวอร์เพราะถ้าไปเปลี่ยนใจเด็กมันไม่ได้นึกภาพนะฮะผมเคยประสบการณ์ของผมเลยนะฮะนี่บางองค์กรไปให้คำแนะนำบางองค์กรเนี่ยผู้บริหารเป็นคนคอนเซอร์เวทีฟตกลงโจทย์มันคือลดเทิร์นโอเวอร์ลดการลาออกหรือมันคือลดคอสในการเทิร์นโอเวอร์เพราะเรื่องการลาออกมันห้ามมันไม่ได้เด็กสมัยนี้ไปเปลี่ยนมันไม่ได้มันไม่ชอบมันก็ไม่ชอบแต่ท่านไปบังคับมันชอบมันก็ไม่ชอบไม่มีทางเลือกอะไรอื่นเยอะแล้วไม่ทำงานแล้วทำอะไรอยู่บ้านไปทำงานเพื่ออยู่กับแม่มันมีความสุขเพราะแม่เลี้ยงได้มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่แม่จะเลี้ยงลูกแต่จนถ้าเป็นคนคอนเซอร์เวทีฟก็จะบอกไอ้เด็กสมัยนี้มันไม่เหมือนพวกเราด้วยกันนะไอ้เด็กสมัยนี้มันไม่เหมือนพวกเราเนี่ยอดทนมุ่งมั่นทุ่มเททำงานหาลูกหาค่ำไม่เคยบ่นเลยสักคำไอ้เด็กพวกนี้มันไม่ดีแล้วจะยังไงดีพวกเธอเป็นหัวหน้าต้องเมคชัวร์ว่าทำให้เด็กมันเปลี่ยนใจให้ได้นี่คือความคิดคนคอนเซอร์เวทีฟแบบนั้นหัวหน้าต้องเมคชัวร์ว่าเด็กมันต้องเปลี่ยนใจมันเป็นหน้าที่ของพวกคุณไม่ต้องไปพลิกโจทย์ให้นั่นแหละคุณต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดให้เด็กมันเปลี่ยนใจแล้วมันไม่ลาออกคุณไปทำยังไงก็ไปทำมา
ราะฉะนั้นโจทย์ลด turnover for sure ไม่ต้องเป๊กแล้วแต่พวก progressive จริงวะเรื่องจิตใจคนมันห้ามกันไม่ได้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วไปห้ามเด็กมันก็คงไม่เอามันก็ยิ่งห้ามมันยิ่งยุบเพราะฉะนั้นผมว่าเรามาโฟกัสกันในการลดคอสจาก turnover กันดีกว่าเองจะลาออกเองลาออกไปแต่ทำให้การลาออกกระทบกับเราน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเรามุ่งเรื่อง KM ดีกว่าเห็นไหมครับมันเป็นคนละเกมเลยนะท่านเลือกดีๆนะครับเลือกดีๆนะท่านไปนั่งเสนอนะฮะแล้วทีนี้ท่านไปดูคนที่พาราดามฟิกซ์ต่างหากถ้าคนที่พาราดามฟิกซ์คือไม่เปลี่ยนความคิดให้ตายกูก็ไม่เปลี่ยนเพราะกูเชื่อมันเป็นแบบนี้นะครับแต่ตรงนี้พาราดามจะยืดหยุ่นกว่าท่านลองดูนะครับต่อครับทีนี้พอท่านเลือกโจทย์ที่ดึงดูดใจใช่ไหมท่านก็ไปนำเสนอแนวทางแก้โจทย์ที่มันดึงดูดใจด้วยแล้วแนวทางแก้โจทย์มันดึงดูดใจยังไงเดี๋ยวผมอธิบายแอคคอร์ดให้ท่านครับพี่ผมแตกโจทย์ออกมาเป็นโจทย์ร้องให้ในการจะแก้โจทย์นี้ได้ต้องมีมิติ A B C D จะทำให้ PMS Project Management System มี quality อย่างที่กำหนดมาโจทย์ร้องอันที่หนึ่งคือบุคลากรของเราจะต้องมีทักษะ A B C D เพิ่มขึ้นโจทย์รองอันที่2เรื่องของระบบวัฒนธรรมในหน่วยงานจะต้องลดลงมาโจทย์รองอันที่3คือหน่วยงานที่เป็นพันธมิตรกับเรานั้นจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีและสามารถเกื้อกูลเราในมิติของ1 2 3 4แต่ว่าท่านแตกโจทย์มันปุ๊บโอเคพี่ครับผมมีวิธีแก้โจทย์ครับแต่ก่อนไปถึงตรงนั้นผมมีจุดขายหน่วยงานของผมมองเป็น position ว่าเราเนี่ยตัวเอื้อให้หน่วยงานอื่นมาทำงานได้สมูทและเป็นตัวเอื้อที่จะปลูกฝังคนนี่คือจุดขายของผมใครๆก็อยากมาพบน้องๆก็อยากมาทำงานและนี่แหละครับพี่ผมก็เลยมีแนวทางแก้โจทย์ซึ่งถึงแม้จะไม่เพอร์เฟกต์แต่อย่างน้อยมันก็เป็นอะไรที่ข้อดีของมันน่าทำและนำไปสู่การสร้างประโยชน์แนวทางแก้โจทย์ของผมมันดียังไงพี่ครับมันดีเพราะว่ามันให้ประโยชน์ไม่ยุ่งยากไม่ต้องปรับตัวมากคุณประโยชน์ก็เป็นรูปธรรมชัดเจนพี่ความเสี่ยงก็บริหารได้คุณประโยชน์ก็มีหลากหลายมิติต่างหากจบเห็นไหมไม่จะไปเสียอะไรผมไม่ชอบเพราะคุณใช้ฟอนต์ไม่สวยไปเปลี่ยนฟอนต์มาโอเคเราไปว่ากันเห็นไหมครับท่านเนี่ยอันนี้ก็โอเคนะฮะเห็นไหมว่าไอ้สิ่งที่เรียนรู้ไปเมื่อวานพอขมวดปมเข้ามาปั๊บมันก็เลยกลายเป็นลอจิกนะท่านทั้งหมดมันคือลอจิกเลยมันคือลอจิกนะท่านเห็นไหมฮะโจทย์อะไรดึงดูดใจแนวทางแก้โจทย์มันดึงดูดใจยังไงไอ้นี่คือสีเหลืองไอ้นี่คือสีฟ้าแค่นี้นะครับเอาล่ะทีนี้ถ้าจะทำให้รูปธรรมมากขึ้นผมก็คอนเวิร์ตให้เป็น presentation เห็นไหมท่านแนวทางตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมฮะมันก็ถ่ายทอดวิวในโลกของเวิร์กช็อปซึ่งเดี๋ยวท่านจะได้ทำได้บ่ายจากเวิร์กช็อปแฟชั่นก็จะส่งผลให้ท่าน delivery ให้มันดูน่าสนใจแล้วก็เลยออกมาเป็นหน้าต่อไปเห็นไหมครับท่านเพราะฉะนั้นณวันนี้สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่คือผมกำลังให้คริสตัลกับท่านแล้วไงครับท่านเมื่อวานนี้ผมใช้กระบวนการ crystallization เห็นไหมฮะสกัดออกมามันอะไรแบบนี้ครับโอเคพอเข้าใจแต่มันยังไงแต่วันนี้ผมพยายามให้ท่านได้เชื่อให้เห็นว่าถ้าไปใช้กับชีวิตจริงๆภาพนี้นะครับเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างบนจอผมให้หมดเลยนะครับท่านครับไม่ต้องมองมันอยู่ในมีทั้งน้องๆนะครับก็ไม่ประวัติเลยนี่ไงก็อยากจะคอนวินคนนี้มันเป็นคนยังไงอยากให้เขารู้สึกยังไงกับเราแล้วคนนี้มันเป็นอย่างนี้นะท่านก็เลยนี่โอเคท่านก็มีฝึกวิธีคิดเรียบร้อยแล้วท่านก็ไปถ่ายทอดนำเสนอออกมาให้มันออกเป็น formal presentation มันรู้แล้วโอเคว่านะชอบต่อไปครับท่านแล้วไอ้เนี่ยมันมีดีเทลอย่างไรทีนี้เวลาท่าน deliver เนี่ยมันต้องมีอะไรที่มันน่าสนใจดึงดูดโอเคตรงนี้มันเป็น transition process ครับท่านเพื่อจะทำให้ท่านได้เห็นว่าแล้วเดี๋ยวเรามา cover กันตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องแนวทางแก้โจทย์มันก็จะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวเป็นรูปธรรมนะครับในที่เมื่อวานคุยกันมาทั้งหมดนั่นก็ภาพนี้ภาพเดียวเลยไม่ใช่ประโยชน์ภาพเดียวจริงๆภาพเดียวนะครับไล่ทีละสเต็ปเมื่อวานปุ๊บเห็นไหมผมให้ท่านเก็บภาพนี้เป็นสีฟ้าสีเหลือง
สีฟ้ามันก็ต้องไปใช้ประโยชน์ท่านก็ต้องไปคอนวินส์ผู้บังคับบัญชาเป็นคนยังไงแล้วท่านอยากจะได้อะไรจากเขานะพอคอนวินส์ตรงนี้มาปุ๊บเฮ้ยเราจะเอาคอนเทนต์ไปคอนวินส์มันก็ต้องมีโจทย์คือสีเหลืองแล้วมีวิธีแก้โจทย์ก็คือสีฟ้าแต่ทีนี้ถ้ามันมีไอ้ตรงนี้แต่ไม่มีวิธีนำเสนอที่มันน่าดึงดูดใจมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมันก็เลยต้องเอาไอ้ตรงเนี้ยไปทำให้มันดึงดูดใจซะ delivery ให้มันมีความน่าสนใจก็เลยออกมาเป็นภาพนี้หน้าต่อไปครับนะครับคือการ delivery โอเคก่อนไปสู่การ delivery เผื่อท่านมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมเติมให้ท่านนิดนึงก่อนจะไปสู่เรื่องของการ delivery นะท่านที่ต้องเติมจุดนี้เข้าไปนิดนึงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นจุดที่คนมักจะมองข้ามเสมอนั่นคือคำว่าจุดขายผมเลยขอเติมให้อีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องคำว่าจุดขายนะครับท่านสิ่งที่กลัวมากมันมีเหตุมีผลอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมเลือกตรวจมาให้แล้วนะครับท่านแต่ท่านมี KPIทีมเวิร์กอีวาลูเอชั่นต้อง100%การส่งมอบงานล่าช้ากว่าแผนเท่ากับ0โครงการที่ใช้ระบบเป็นไปตามเวลาที่กำหนดโปรเจกต์ผมก็เลือกตรวจมาให้ท่านแล้ว3เผื่อท่านคิดตัวไม่ออกท่านจะเลือกเดี๋ยวผมไปเติมให้อีกก็ได้เพราะท่านจะได้เลือกเอาโจทย์ให้ดีเผื่อท่านจะได้ดูว่าอะไรที่พอรับได้เดี๋ยวผมเพิ่ม KPI ให้อีกก็ได้ครับท่านโอเคต่อเติมเลยต่อเพิ่มเติมในคอนเซ็ปต์ของจุดขายจุดขายมี3องค์ประกอบที่สำคัญนะครับท่านเรามีอะไรดีนึกถึงเล่าปีเชื้อพระวงศ์ชื่อเสียงคุณธรรมเรามีอะไรดีเราทำอะไรที่ดี2
เราสามารถให้คุณประโยชน์อะไรที่เป็นรูปธรรมต่อผู้ที่จะให้ทรัพยากรกับเราข้อ 3นะครับท่านผมจงใจจะทำให้มันเป็นหลายๆสีแบบนี้นะครับท่านเพราะมันสะท้อนถึงความแตกต่างเป็นสีชมพูนะครับท้ายที่สุดคือสีเขียวประโยชน์ที่เราให้เจ้าของทรัพยากรนั้นๆแตกต่างจากทางเลือกอื่นอย่างไรนี่คือความหมายของคำว่าจุดขายนะครับท่านกลับไปสู่ principle ของกลยุทธ์ที่ผมเรียนนำเสนอไว้นะครับท่านละเอียดอ่อนนะครับท่านละเอียดอ่อนเพราะฉะนั้นมันต้องมองให้ครบ3มิตินะครับท่านครับครบ3มิติเลยนะท่านขาดมิติใดมิติหนึ่งมันก็ไม่คอมพลีทนะท่านคนส่วนใหญ่มักจะไปติดกับดักและหยุดแค่สีฟ้าห้ามหยุดแค่สีฟ้านะครับเห็นไหมครับรู้เขารู้คนอื่นนี่คือเขารู้เรารู้เขารู้เรารู้เขารู้เราไม่ใช่รู้เราอย่างเดียวนะครับเรามีอะไรดีท่านบอกท่านทำงานเร็วแต่การทำงานเร็วของท่านมันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นยังไงท่านต้องบอกผมหน่อยนะครับมันเป็นประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมของคนอื่นยังไงนี่ทำไมผมต้องมาซื้อกินผัดไทยที่อร่อยครับแล้วมันแตกต่างจากคนอื่นยังไงอ่ะท่านมันอร่อยแตกต่างจากคนอื่นยังไงอ่ะพี่ครับผมก็มากินผัดไทยร้านพี่พี่จุดขายคืออะไรพี่บุคลากรตั้งใจทำงานค่ะบุคลากรตั้งใจผัดไทยค่ะบุคลากรมีเซอร์วิสมายค่ะมันไม่ผิดที่บุคลากรจะมีเซอร์วิสมายแต่การมีเซอร์วิสมายมันต้องเป็นสร้างประโยชน์ให้กับผู้ที่จะให้ทรัพยากรเพราะเป็นเซอร์วิสมายของพี่มันดียังไงคะแล้วมันดีแตกต่างจากทางเรื่องอื่นยังไงนะเพราะฉะนั้นถ้าหยุดแค่นี้มันจะเป็นเพียงแค่รู้เราเฉยๆนะครับท่านเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็จะถามท่านว่าไอ้จุดขายของท่านนะท่าน
จุดขายของบริษัททีมเนี่ยด้วยความมีประสบการณ์และมีคอนเนคชั่นที่ดีมันจะสามารถให้คุณประโยชน์อะไรที่เป็นรูปธรรมต่อลูกค้าการมีประสบการณ์ทำให้ท่านคิดโปรเจกต์ที่มันล้ำลึกได้มากขึ้นหรือเปล่าการมีประสบการณ์ของท่านมันทำให้ท่านได้คิดอะไรที่มันแอดแวานซ์มากขึ้นหรือเปล่าหรือการมีประสบการณ์ของท่านทำให้ท่านสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก็บงานได้รวดเร็วกว่าคนอื่นโดยที่คนอื่นทำไม่ได้นะแล้วมันต้องมีสีชมพูกับสีเขียวด้วยนะท่านเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เติมให้นิดหน่อยไม่มากนะครับท่านของพวกตายแล้วไอ้เมื่อวานมันก็ยากแล้วนะเนี่ยวันนี้ปวดหัวเลยเนี่ยความดันขึ้นโอ้ก็คิดจะว่าอย่างนี้นะครับพี่มันอยู่กับเราแล้วมันก็อยู่กับเราทั้งชีวิตนะครับพี่ขโมยขึ้นบ้านได้แต่ขโมยเอาความเป็นจุดขายของเราไปไม่ได้โอเคผมสั่งแบบนี้นะครับวงช็อปแฟชั่นนะวงช็อปแฟชั่นใส่สไลด์อีกนิดนึงครับท่านผมเติมนี้ให้หน่อยแอนิเมชันนิดนึงเพื่อท่านได้เห็นภาพนะครับเปิดแล้วก็นี่แหละครับท่านโอเคนี่แหละคอนเซ็ปต์ที่เราคุยกันเมื่อกี้ท่านก็เลยต้องการพัฒนาคนเนี่ยนะท่านพัฒนาคนเพื่อไปเสิร์ฟในจุดนี้แล้วไอ้จุดที่มันไปขายใครท่านก็ต้องมาดูว่าเนี่ยไอ้จุดนี้มันขายใครที่คนอื่นที่มันขายไม่ได้ท่านก็ให้จุดขายที่รูปธรรมมันชัดเจนมากถ้าท่านต้องการจะ manage ใจของคนฟังนะท่าน presentation ของท่านมันมีจุดขายอะไรจุดขายที่ทำให้คนฟังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เคยได้ยินจากคนอื่นแบบนี้ว่ะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะท่านลองนึกถึงสิ่งที่มันเป็น trap นะท่าน trap คือกับดักนะท่านกับดักของมันคือคนมันจะไปติดกับดักกับคนมันจะไปติดกับดักกับตรงเนี้ยนะครับติดกับดักตรงเนี้ยอยู่แค่นี้เองนี่ครับวายด้วยเป็นไงวายของผมนะครับเราตั้งใจในการบ่มมากเลยครับแต่วายของผมเนี่ยดื่มเข้าไปแล้วมันมี full body มัน long nose ในลักษณะที่ยี่ห้ออื่นมันไม่ได้ full body เหมือนผมถ้าคุณตั้งใจที่จะโฟกัสกับวายของผมจริงๆจะสังเกตเห็นว่ามันมีความชุ่มคออย่างต่อเนื่องทั้งคืนดื่มเสร็จแล้วชุ่มคออย่างต่อเนื่องทั้งคืนไปทำได้ไงเนี่ยไม่บอกครับมันเป็นเทคโนโลยี process ในการบ่มอย่างพิเศษที่เราพิถีพิถันทำกันมาเป็น100 ปีตั้งแต่สมัยนโปเลียนจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครเอาซีเครตนี้จากเราไปได้โคงกระพันไงท่านโคงกระพันเลยทีนี้ท่านก็โปรโมทไปขายต่อส่งผลต่อไปเรื่อยๆเห็นไหมครับท่านมันถึงกินได้นานไงท่านนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงทรงอานุภาพมากนะครับทีนี้ตอบครับไอ้ที่คุยกันไปเมื่อกี้เนี่ยต้องการให้ท่านเห็นอะไรครับท่านสมมติท่านมีหลักการมาหมดเรียงร้อยมาเป็นเนื้อเดียวกันทีนี้เนี่ยมันก็คือเรื่องของการนำเสนอให้เป็นขั้นเป็นตอนการนำเสนอให้เป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยเราต้องเอาหลักบางอย่างมาช่วยจับติดกันนั่นคือหลักของ storytelling นะครับไม่ใช่ storytelling นะ storytelling ทีนี้เวลาท่านจะนำเสนองานเนี่ยให้มันดูน่าดึงดูดใจเนี่ยหลักของ storytelling มันทำอะไรยังไงถ้าเรานึกภาพนะครับท่าน storytelling เนี่ยมันคือการเล่าเรื่องราวให้น่าสนใจเรื่องราวจะน่าสนใจมันจะมีอยู่3 องค์ประกอบเสมอและจะไม่เปลี่ยน1มันคือสถานการณ์2เนี่ยมันคือความขัดแย้งนะครับแล้ว3เนี่ยมันคือทางออก
ยิ่งสถานการณ์ยิ่งความขัดแย้งรุนแรงเท่าไหร่เอาละครับทางออกยิ่งน่าสนใจเท่านั้นแต่ความขัดแย้งจะรุนแรงขึ้นได้ก็ต่อเมื่อสถานการณ์เป็นตัวบีบเห็นไหมท่านเพราะฉะนั้น3ตัวนี้มันจะเป็นองค์ประกอบที่เสริมส่งซึ่งกันและกันเวลาท่านทำ presentation ครับท่านเวลาท่านจะนำเสนองานขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีทั้ง3องค์ประกอบความขัดแย้งเป็นตัวทำให้ทางออกมันน่าสนใจเปรียบเสมือนปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้โซลูชันของท่านน่าสนใจมากแต่ความสนใจของความน่าสนใจของปัญหาความรุนแรงของปัญหาจะเกิดขึ้นจากสถานการณ์เห็นไหมท่านเพราะทั้ง3องค์ประกอบนี้ต้องลิงก์กันให้ได้นะครับท่านครับเวลาท่านนำเสนอเพราะ demand analysis ของท่านสำคัญมากบวกกับวิเคราะห์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาบริษัทพยายามแก้ด้วยวิธีนี้แต่มันไม่ได้ที่ผ่านมาลูกค้าพยายามที่จะทำโปรเจกต์นี้เพื่อจะแก้ปัญหาให้ตัวเองแต่มันทำไม่ได้มันเลยต้องให้โซลูชันของทีมเข้าไปดับนะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้คอนฟ lict มันขยายเมื่อคอนฟ lict มันขยายเมื่อนั้นโซลูชันของท่านมันก็จะเด่นนะครับท่านหรือว่าท่านต้องการจะโน้มน้าวให้คนเห็นว่าโซลูชันของท่านมันเจ๋งเห็นไหมท่านนี่อนุมัติงบให้หน่อยผมอยากจะไปทำให้เรื่อง PMS ให้มันดีขึ้นสถานการณ์คือคู่แข่งขันมันเยอะในอดีตที่ผ่านมาพยายามทำแล้วมันแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นโซลูชันของผมมันถึงเหมาะสมลูกค้าอาจจะอยากจะทำโปรเจกต์บางอย่างอบจ.ก็อาจจะอยากทำโปรเจกต์บางอย่างแต่สถานการณ์มันบีบที่ผ่านมาพยายามทำแต่มันทำไม่ได้เลยต้องใช้โซลูชันของทีมเข้าไปดับเห็นไหมท่านเพราะฉะนั้นสถานการณ์มันเป็นตัวกระตุ้นให้คอนฟ lict มันเกิดความขยายพอเกิดความขยายมาปั๊บทางออกมันจะยิ่งน่าสนใจมากนี่คือธรรมชาติของมนุษย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเลยเอามาใส่ในเรื่องราวนะครับแล้วมันจะไปผูกโยงยังไงเดี๋ยวท่านได้ดูหน้าต่อไปเอานะครับทีนี้คอนฟ lict มันก็แล้วแต่สไตล์ของสังคมไทยคนมันเป็น system 1คอนฟ lict มันก็เลยเมียหลวงเมียน้อยตบกันนางเอกนางร้ายทะเลาะกันโดยมีตัวกระตุ้นคือพระเอกเห็นไหมท่านโซลูชันมันมีทางออกน้ำไทยแทบจะทุกเรื่องนะท่านมันมีทางออกคืออะไร1สถานการณ์เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่เกิดมาสถานการณ์ส่งผลให้นางเอกน่าสงสารและนางร้ายมันร้ายมากแย้มสามีถูกฟ้าผ่าตายแต่บ้านของจินตลาเป็นคนที่ดีจิตใจดีนางเอกน่าสงสารนางร้ายสุดๆแล้วมีความเครียดแค้นบวกกับตรงนี้มันอินเทนซิฟายมากขึ้นเพราะพระเอกมันโง่เห็นไหมฮะหนังไทยจะเป็นอย่างนั้นหนังไทยคือพระเอกโง่แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยให้คอนฟ lict มันยิ่งแรงขึ้นไปอีกนั่นคือแม่พระเอกนี่ดีทุกอย่างนะท่านเรียนเก่งตั้งใจทำงานเป็นคนเติบโตมาจากสายขาว Data Concept ทำงานเรียนเก่งเป็นลูกที่ดีของแม่กตัญญู follow ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่บอกเป็นคนเดินตาม book report good boy mama's boy นะฮะนางเอกก็เป็นคนดีสุดๆแต่นางเอกกับพระเอกถูกกีดกันด้วยแม่พระเอกซึ่งไปติดหนี้กับพ่อนางร้ายแล้วนางร้ายมันก็เป็นตัวอิจฉาสุดๆเห็นไหมนั่นมันก็เลยยิ่งทำให้คอนฟ lict มันอินเทนซิฟายมากขึ้นแล้วท้ายสุดมันจบอย่างไรจบตรงที่ว่าพระเอกมันมาฉลาดกว่าตอนสุดท้ายแล้วนางร้ายมันก็แตะขาตัวเองตายสะดุดขาตัวเองเห็นไหมนั่นแล้วมันก็เป็นทางออกนี่คือหนังไทยนะแต่ถ้ามันเป็น crime scene investigation เหมือนท่านดูภาพยนตร์ของตะวันตกหรือของเกาหลีมันมีพล็อตนะครับนางร้ายมันก็ร้ายในระดับหนึ่งแต่สวยไอตัวร้ายของพระเอกไอตัวร้ายที่เป็นผู้ชายท่านมันก็ร้ายอีกแบบหนึ่งแต่มันหล่อพระเอกมันไม่ค่อยหล่อแต่มันเป็นมาม่าบอยซึ่งมันก็เป็นแบบสไตล์แบบโอเคหน่อยแล้วทุกคนก็จะจมูกโด่งแล้วทุกคนก็จะไว้ผมมาสังเกตไหมฮะมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะฮะแล้วมันจะเป็นพล็อตมันจะเป็นพล็อตนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาหลักการตรงนี้เข้ามาจับได้เลยสถานการณ์คือแคตตาลิสต์
ตัวร้ายคือปัญหาสถานการณ์ส่งผลให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในหน่วยงานมัน intensify สถานการณ์บางอย่างส่งผลให้ PMS มันไม่เวิร์กสถานการณ์บางอย่างมันส่งผลให้การส่งมอบงานมันไม่ทันทุกปีสถานการณ์บางอย่างมันส่งผลให้การทำงานเป็นทีมมันไม่ได้100%สถานการณ์บางอย่างส่งผลให้ KPI มันบรรลุไม่ได้แล้วในอดีตที่ผ่านมาหน่วยงานก็พยายามทำผมขยันนะผมพยายามทำแต่มันทำไม่ได้ผมเลยต้องตั้งโจทย์ขึ้นมาแล้วโจทย์นั้นมีวิธีการแก้คือแล้วถ้าไม่สำเร็จที่ไม่ต้องห่วงผมบริหารความเสี่ยงคือเรียกออกมาเป็นภาพมาต่อไปนี้นะครับท่านตั้งตอนนี้ท่านก็ต้องมีสไลด์เกริ่นนำนิดนึงนะแล้วมีสไลด์สรุปปิดท้ายนิดหน่อยเรื่องนั้นสำคัญมากเพราะท้ายสุดไอ้คนฟังคิดเป็น System 1มันจะไม่สามารถเชื่อมโยงภาพทุกอย่างได้ด้วยตัวเองท่านก็เลยต้องมีทีละแวบนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องมีแอนิเมชันไม่งั้นท่านจะงงไปหมดแล้วท่านจะงงไปหมดว่าเรื่องทีละนิดนะครับเสร็จปุ๊บนี่ดราม่าหน่อยสถานการณ์ตอนนี้การขยายตัวของบริษัททีมเป็นยังไงรัฐบาลมีการลงทุนในการสร้างอินฟราสตรัคเจอร์อย่างต่อเนื่องบวกกับมีการสร้างคอนโดมีการสร้างนู่นสร้างนี่เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของอาเซียนซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้สามารถถูกสรุปได้เป็นหลักการคือ ABC ก็ว่ากันมาเมื่อสถานการณ์เกิดตรงนี้ขึ้นมาทางบริษัทเองก็ได้พยายามปรับกลยุทธ์เพื่อจะทำอะไรต่างๆแต่ด้วยความพยายามที่จะทำไปนั้นก็อาจจะติดขัดในปัญหาหลายๆอย่างหลายๆประการทางกลุ่มก็เลยได้ตั้งโจทย์ขึ้นมาคือซึ่งโจทย์นี้มีนัยสำคัญมากเลยดราม่าหน่อยแต่โจทย์นี้นั้นเนื่องจากมีนัยสำคัญเราก็เลยต้องแตกโจทย์เป็นโจทย์รองเมื่อแตกโจทย์รองมาปั๊บแน่นอนแนวทางของเรานั้นมันมีจุดขายที่มีความพิเศษคือยังไงบ้างจะสร้างจุดขายด้วยการแตกโจทย์รองมาแล้วนั้นเราก็เลยต้องมีแนวทางคือมีแนวทางปฏิบัติซึ่งเป็นขั้นตอนคือและบริหารความเสี่ยงคือจบครับท่านจบปั้งครับนี่ไงรู้โอเคดีมากเห็นไหมครับปุ๊บแต่การเปลี่ยนแปลงของตัวไทยยังไงส่งผลให้บริษัทได้พยายามทำอะไรแต่บริษัทนั้นถึงแม้พยายามทำไปแล้วก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งแต่ก็ยังติดปัญหาอยู่จึงทำให้หน่วยงานได้กำหนดโจทย์หลักคือเข้าล็อกนะโจทย์หลักตรงนี้เราจะทำให้มันแก้ไขได้ก็ต้องไปเบรกดาวออกมาเป็นโจทย์รองคือซึ่งโจทย์รองเหล่านี้มีแนวทางแก้โจทย์คือและแนวทางแก้โจทย์นี้ดีเพราะมีแอคคอร์ดแอดแวนเทจว่าอะไรไม่ยุ่งยากปฏิบัติง่ายมีขั้นมีตอนความเสี่ยงก็บริหารได้ซึ่งถ้าจะไปทำจริงๆขั้นตอนในการปฏิบัติก็จะเป็นแบบนี้และท้ายสุดก็มีการบริหารความเสี่ยงประกอบด้วย4 ตัวเดี๋ยวตอนบ่ายท่านทำตามนี้ครับจะไล่ตามนี้นะครับแค่นี้ท่านทำรูปช็อปนะบ่ายนี้อันนี้ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้นะครับท่านจะไล่แล้วก็ทำเป็นสตอรี่หน่อยแล้วเวลามันจะกัดท่านก็ระบุออกมาก่อนว่าท่านจะนำเสนออะไรแต่อย่าลืมคนที่ท่านจะนำเสนอเป็นใครมีความคิดอะไรนี่แหละครับคอนเซ็ปต์ของการเชื่อมโยงของทุกอย่างที่เข้ามาอินดีเอ็นถ้าต้องการจะพรูฟอะไรครับท่าน1ถ้าต้องการจะพรูฟให้เห็นว่าโจทย์ที่ท่านต้องการจะแก้มันมีนัยสำคัญมันสำคัญเพราะอะไรเพราะสถานการณ์มันดี2วิธีแก้โจทย์ของท่านมันมีคุณภาพเพราะท่านได้วิเคราะห์อะไรต่างๆมาดีแล้วจึงเห็นว่าโจทย์รองที่ควรจะแก้คือเป็นสิ่งเหล่านี้และมีการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมไม่ต้องห่วงนะถ้ามันมีความเสี่ยงก็สามารถบริหารได้และนี่นะครับท่านมันก็เลยส่งผลให้ท่านมีกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนที่ดีนะครับเพราะท่านก็จะมีท่านมีตอนในการปฏิบัติ
นะครับ เมื่อวานเราคุยกันถึงเรื่องวิเคราะห์สถานการณ์โจทย์รองและจุดขายแล้ว วันนี้เดี๋ยวมาคุยกันถึงเรื่องนี้หน่อยในเรื่องนี้ท่านบอกดูตามลิสต์ตอนนี้ได้เลยเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังสักหน่อยก็ครบครับท่านนี่แหละครับท่านครับ transition topic ที่เชื่อมโยงระหว่างการตั้งโจทย์แล้วไปสู่แนวทางแก้โจทย์จึงนำเราไปสู่แนวทางแก้โจทย์รองซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันตอนนี้มันก็ได้เวลาอันสมควรก็10 โมงครึ่งโดยท่านล้างหน้าล้างตาก่อนแล้วเราก็จะได้มาคุยถึงแนวทางแก้โจทย์รองความล้ำลึกและพลิกแพลงแบบซึ่งจะไม่เหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานมันพลิกแพลงแบบหนึ่งวันนี้มันพลิกแพลงอีกแบบนะครับโอเคครับนะครับภาพมันจะรู้ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับ